ครอบครัวนี้ขนของขึ้นรถด้วยความตื่นเต้นพวกเขากำลังจะทิ้งอพาร์ตเมนต์แคบหลังเก่าเพื่อมุ่งหน้าสู่อนาคตที่สดใสในบ้านหลังใหม่ลาดาแลนด์แค่ชื่อก็ฟังดูเหมือนความฝันสวรรค์ลอนด์บนดินบ้านละมานี้มีห้องกว้างขวางสวนสวยร่มรื่นเป็นทุกอย่างที่พวกเขาใฝ่ฝันพ่อที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวกำพวงมาลัยแน่นรอยยิ้มประดับบนหน้าแม่มองลูกๆทั้งสองที่เบาะหลังดวงตาเป็นประกายด้วยความหวังลูกชายซอนเนฟาวมองออกไปนอกหน้าต่างจินตนาการถึงเพื่อนใหม่และการผจญภัยที่รออยู่ส่วนลูกสาวตัวน้อยกอดตุ๊กตาตัวโปรดแฮกกระซิบเล่าถึงเรื่องน่าตื่นเต้นมากมายที่บ้านหลังใหม่แห่งนี้บ้านหลังนี้เป็นมากกว่าแค่ก้อนอิฐและปูนแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่โอกาสที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความส้มสุขที่เสียงเปียร์ลันโซสันเสียงหัวเราเมื่อรถจอดที่หน้าบ้านพวกเขาเก่าลงมาพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นพวกเขากลับบ้านแล้วช่วงสัปดาห์แรกในลาดาแลนด์ผ่านไปอย่างสงบสุขครอบครัวปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่สำรวจละแวกบ้านและมีเพื่อนบ้านใหม่ๆพ่อทูเมดให้กับงานหวังจะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวที่แสนสุขจัดบ้านให้อบอุ่นน่าอยู่แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิ่งเริ่มเปลี่ยนไปบ้านที่เคยเป็นเหมือนวิมานกลับให้ความรู้สึกแปลกไปเสียงแปลกแดนลมเย็นเนียเซที่พัดมาโดยไม่ทราบสาเหตุและเงงเฮโดสที่เห็นเวทไดแฮสในนั้นที่เห็นแวบทำลายความสงบสุขพวกเขาพยายามคิดว่าคงเป็นเพราะจินตนาการจากการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่แต่ลึกอีกแล้วความไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นลูกชายที่เริ่มโตขึ้นรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่กดดันอยู่ในบ้านความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากผนังเขาเล่าให้น้องสาวฟังซึ่งตอนแรกเมย์ก็ไม่เชื่อแต่เสียแต่ไม่นานเธอก็รู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆเช่นกันเกมของเด็กแขกกลายเป็นความกังวลเสียงหัวเราะเจือมเดี๋ยวอีกบิสกิวต์ปอยบอยจนแทบล้มรัวคำวันหนึ่งขณะที่ครอบครัวกำลังทานอาหารเย็นลูกชายสาบานว่าเขาเห็นร่างจังหนึ่งยืนอยู่ในห้องโถงแวบเดียวก็หายไปแต่ภาพนั้นติดตาเขาทำให้ละเฟียลเปลี่ยเขาทำให้เขารู้สึกขนลุกเขาชั่งใจไม่แน่ใจว่าควรพูดดีหรือไม่พ่อแม่ของเขากำลังคุยกันไม่ได้สังเกตเห็นท่าทีของเขาแต่น้องสาวของเขาสบตากับเขาดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวปนกับความไม่แน่คืนนั้นลูกชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงกรีดร้องเขาเบรกเกสไปที่ห้องของน้องสาวหัวใจเต้นรัวเขาพบเธอมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มหน้าซีดเผือดมีใครบางคนอยู่ในบ้านเธอกระซิบเสียงสั่นฉันเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นมุมห้องพ่อแม่ของพวกเขาตรวจดูรอบบ้านแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติพวกเขาปลอบลูว่าเป็นแค่ฝันร้ายและคิดไปเองแต่เด็กเจงรู้ดีมีบางอย่างผิดปกติอย่างมากบ้านที่แสนสุขโคกขาวกลายเป็นคุกที่หลอกหลอนด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความกลัวและความตึงเครียดเริ่มกัดกินครอบครัวพ่อที่เคยแข็งแกร่งกลายเป็นคนห่างเหินจมตัวเองกับงานเพื่อหนีความกังวลในบ้านแม่ที่เคยล้าเลิงกลายเป็นคนวิตกกังวลอธิษฐานเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเด็กๆที่เคยสนิทสนมกับเก็บตัวความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาสูญเสียความไร้เดียงสากลายเป็นคนเงียบเงียบครึ้มดวงตาที่เคยสดใสเต็มไปด้วยความกลัวลูกสาวฝันร้ายแทนที่จินตนาการในวัยเด็กกอดแม่แน่นความผูกพันที่เคยเหนียวแน่นเริ่มสั่นคลอนความฝันถึงชีวิตที่มีความสุขในลาดาแลนด์กำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา